พี่น้องปองปลายสุภูสุขคนมาพบกันคือเก่ากับตุ๊กติ๊กกินแสบมื้อนี้ก็นำเสนอเมนูเห็ดไข่นะจ๊ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเห็ดอะไรราชินีแห่งเห็ดอร่อยทุกอย่างเพื่อนมากับจิ้มแจ่วปลาละอีสานของแท้ค่ะใส่หอมซดแล้วก็พริกซดนะคะตามใส่แล้วก็ปรุงรสด้วยผงนัวนะคะแล้วก็มีส้มผักนะคะแล้วก็สมเนื้อเพื่อนโอ้แซ่บเด้อส่วนมากใครๆเขาจะเอาไปปนกับ1จิ้มแจ่วเพื่อนจัดแซ่บแล้วก็ผู้มากเนาะตกตุ้มๆคักขนาดสมพักกะลำใส่ต้นหอมเพื่อนแซ่บแซ่บมากหนึ่งร้อยบาทเพื่อนใช่หลายจอกยันจิ้มแจ่วไปเลยเพื่อนจะหล่อบอกน้องเพื่อนคนสวยอยู่พนักงานคนงานกันไปหาเอามาขายเห็ดเจ๋นให้ได้เพื่อนเด้อบอกเพื่อนมันมีเห็ดไข่ มื้อนั้นกระตุนเห็ดเพาะกับเพื่อนไว้ตั้ง800 รวยเลยใช่มั้ยเพื่อนค่ะปีนี้รวยเลยใช่มั้ยไปหาเห็ดค่ะอื้อหือเพื่อนวันหยุดที่เกิดประโยชน์เนาะเพลินเนาะวันหยุดน้องก็ยังสามารถหาเงินได้นะเพื่อนโดยการไปขึ้นเขาหาเห็ดเขาอยู่หลังรีสอร์ทเราเนี่ยเนาะเพลินเนาะสุดยอดบรรยากาศเลยวันนั้นเพลินเอาภาพให้เบิ่งบรรยากาศบนเขาน่ะเพื่อนงามงามอยากไปน้ำเพลินอยู่ได้เพลินว่าโอ้ถ้าเจ๊ไปเจ๊ขึ้นบ่ได้ดอกขาบ่รอดขาว่าสั้นเพลินว่าโอ้ยเนาะสกัดดาวลุงเลยเนาะว่าสิขึ้นไปเฮ็ดคอนเทนต์จังหน่อยนึงเพิ่นบ่ได้เลยติมันสูงเพิ่นว่ามันสูงเก๋ขึ้นบ่ได้ดอกว่าซั่นพนักงานว่าน้องเพิ่นว่าอยากไปเด้สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะเพิ่นจะหาว่าเจ๊ให้หมกเลยอยู่สายป่าใดต้นไหนมันขึ้นสูงบ่มันก็บ่สูงมันคือเฮ็ดพอใครพอของจริงเขาปามือใดถ้าเจ๊อยู่เอิ้นในเด้อเอามอไซมาหักเจ๊ในเด้อติดใจน้ำเพิ่มก็สิชวนไปกินเห็ดละงูฟูบินตำนะเพื่อนเพื่อนได้กินปลาดอกตุ่มๆครับข้างหลังมันเป็นเขานะเพื่อนรีสอร์ทดอกตุ่มๆน่ารักตะมุตะมิจะเลื่อนอาหารเลย
เดี๋ยวต้องถามน้องเพลินคนงามก่อนเพื่อนว่าช่วงใดที่เฮ็ดละโง่มันออกเพลินหึเวลาให้ไข่ออกเนี่ยมันเป็นชิ้นเลยออกมาตามหรอมันจะออกตามหลังเห็ดใครหรอคนโบราณจริงๆนะนางเนาะเก่งเหรอพาลูกพาหลานหากินของป่าบัดนี้เฮ็ดพอมันจะเริ่มมืดหรือยังมันเหนื่อยไปหรอหรอเช้านี่ก็ไม่ได้แกค่ะมันถอดไปแล้วทีเดียวไปตลาดเมื่อกี้ไหมค่ะเพิ่งกะว่าใครหากินยากไหมนางอืมโอ้โหไม่เคยหลายเพื่อนคนบ่แมงคนไปหาหลายบ่โอ้ฮะกินเฮ็ดไข่ลืมสมเนื้อเลยเพื่อนอยู่เพื่อจอกตุ้มจบสวยกินเตะให้ซื้อๆกับแซ่บเพื่อนแซ่บขนาดน้องเพื่อนเอ้ยโอ้ประทานอภัยค่ะรุดเนื้อจากจะขออภัยละจากในคลิปนี้คือการได้จับเพื่อนจากเขาฝากทางในช่องนี้ว่าอย่างนั้นอ้อมกดหนึ่งด้วยเพื่อนด้วยมาพบมาขอกันใหม่กับทุกที่กินแซ่บนะจ๊ะบ๊ายบายฝูงบินตำลายเพื่อนๆไปสักก่อน